สวัสดีค่ะชาวโชดาชาแนลค่ะกูปรับทริปแล้วล่ะค่ะจากว่าทริปนี้เนี่ยเก๋ตั้งใจนะคะพามาเที่ยวฮ่องกงอีกรอบนึงแต่วันนี้เนี่ยจะมาเที่ยวแบบนักท่องเที่ยวจริงๆทุกที่เราจะแบบคนเคยมาแต่วันนี้เนี่ยจะพาไปดูเลยว่าปกติแล้วเรามาเที่ยวแล้วเขาทำอะไรกันบ้างนี่คือเราผ่านอิมิเกชันมาแล้วนะคะออมเซ็นมาอีกก็ดูมากับไทยแอร์เวย์ปั๊บแล้วสายพานของเก๋เนี่ยเบอร์อะไรเรากระเป๋านั่นเองก็คือเราได้เบอร์9ทริปนี้พิเศษมากเลยนะคะเพราะว่าผู้ร่วมคณะของเก๋เนี่ยรวมตัวกันเนี่ยอายุก็แค่500 ปีเองค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูไหมไทยตัวจริงหลังจากเห็นทริปที่แล้วไปแล้วใช่ไหมตอนไปพายเรือคานูเดี๋ยววันนี้เห็นตลอดทั้งทริปเลยล่ะค่ะไปดูกันเลยค่ะมาเดี๋ยวเอากระเป๋าก่อนนะก่อนอิมิเกชันน้อยแล้วค่ะจะบอกว่าทริปนี้ก็ลืมอวดเลยอ่ะเก๋เช็คอินมาเองเนี่ยนะแบบเช็คตู้ไม่ได้เช็คคนน่ะคือทำเองกับดิจิตอลมันง่ายมากเลยที่สุวรรณภูมินี่นะคะหน้าไหมไทยคนอยากเห็น ผู้ร่วมทริปของเรามามีบ๊ายบายให้กล้องหน่อยกระเป๋าสวยๆนะขอบคุณปิกัสโซเดี๋ยวดูกระเป๋าคุณไหมไทยสวยมากปกติเรามาฮ่องกงใช่ไหมคะเขาก็จะแบบว่าเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเกิดไปนั่งลิมูซีนนั่งแท็กซี่เนี่ยเข้ามาแบบนี้เลยแอร์พอร์ตเป็นเอ็กซ์เพรสแบบนี้นะคะซึ่งวันนี้เขาทำแบบให้การจราจรไม่ติดขัดปกติต้องซื้อที่นี่ใช่ไหมเพื่อจะไปฮ่องกงสเตชันแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องแล้วไปเลยแล้วไปจ่ายที่ปลายทางนั่งก่อนจ่ายทีหลังมาค่ะเรามากัน10 คนนะคะเรามารู้อัตราแฟร์ของแบบว่า Airport Express กันนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะผ่านสถานีแรกชื่อชิงยี่ซึ่งชิงยี่เนี่ยอดัลคือพวกเราผู้ใหญ่แล้ว65 เหรียญฮ่องกงแล้วก็ถ้าเป็นเด็กก็32.5ครึ่งหนึ่งเลย 50% ไปแรกคือชิงยี่ค่ะจบว่าเร็วมากๆเมื่อกี้เราออกมาตอน11:30นี่10 นาทีเองถึงสถานีแรก Airport Express จะมีทั้งหมด3 สถานีที่อยู่เท่านั้นเนี่ยคือมีชิงยี่เกาลูแล้วก็ฮ่องกงซึ่งเราเป็นสถานีสุดท้ายฮ่องกงเพราะเราอยู่ในเซ็นทรัลเลยค่ะและเก๋ลงสถานีนี้ค่ะฮ่องกงคนละ110 เหรียญค่ะถึงแล้วเลยไปนี่นะคะจุดจ่ายเงินเราถึงแล้วกำลังจะออกเขาจะมาจ่ายเงินตรงนี้ต้องขาออกเราสามารถซื้อเป็นกรุ๊ปได้นะคะอย่างเรามา10 คนเนี่ยเราก็ซื้อกรุ๊ป4 2ชุดแล้วก็ซื้อกรุ๊ป2 1 ชุดคันนี้เสียคนละ110 เหรียญฮ่องกงก็เป็น70 เหรียญเอง ถูกต้องเลิศชุติมาดูลงวิสิตกุลรายงานนี่นะคะแตะตรงนี้ประตูก็จะเปิดให้ Welcome to ฮ่องกงค่ะสวัสดีค่ะที่ฮ่องกงสเตชันแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะไปต่อที่โรงแรมเราซึ่งเราเนี่ยเป็นไอซ์แลนด์ไลน์แต่ละไลน์ก็จะมีชื่อเห็นไหมนี่เป็นสีฟ้าเห็นไหมซื้อตั๋วต่อนะคะนี่บอกเราเนี่ยเรามาในฐานะนักท่องเที่ยวเก๋กดคอสเบเบเนี่ยคนละ6 เหรียญเองเรามากัน4 คนก็24 เหรียญแล้วเรา10 คนเห็นไหมแบงค์ใหม่ๆเครื่องก็จะอ่านไว้ค่ะเพิ่งเริ่มต้นสนุกค่ะเหนื่อยยังเหนื่อยหิวแล้วเหรอโอเคได้เดี๋ยวกินร้านอาหารกันนะวันนี้เราไปกินร้านอาหารแบบหนึ่งในร้านดังนะเขาแนะนำกันมาชื่อร้านมาร์คนูเดิลนะจริงๆไปเปิดแล้วแหละที่กรุงเทพแต่ว่าเราอยากจะมากินสาขาออริจินอลใช่ไหมค่ะไปค่ะถามว่าทั้งทริปนี้จะบอกว่าเดี๋ยวดูนะคะว่าทั้งทริปเนี่ยกินเที่ยวอยู่โรงแรมนะคะพร้อมค่าตั๋วเนี่ยตกเฉลี่ยเนี่ย4 วัน 3 คืนพวกเราจ่ายคนละ 32,500 บาทค่ะไปกินเรียบร้อยแล้วค่ะดูแต่ละคนคนนั้นคืออะไรอ่ะโอ้โหอย่าจะฟาดโทษนะคนนั้นไม่เท่าไหร่เธอเราอยู่ในห้องอยู่เธอใส่แว่นตากระแดดทำไมมิวซิตี้ดูเห็นไหมดูผ่านช่องตึกดูดีเห็นไหมทะเลนิดๆไปดูไม่ขี้เลนะกลางเมืองเลยนะโรงแรมเราระหว่างเดินมา900 เมตรคู่ควรค่ะนี่มาร์คนูเดิลคะแนนตั้งแต่ปี1920มาค่ะไปดูเมนูเด็ดเขาดีกว่ามีอะไรกันบ้างนี้พิเศษมากเลยนะคะเพราะว่าในทริปของเราเนี่ยมีคนพูดภาษาจีนได้หลายภาษามากได้ภาษาจีนอะไรคะน้ำเปล่าดีไหมลูกพี่ลูกน้องเขียนได้ทั้งแมนดารินได้ทั้งแคนโตนีสเก่งทุกคนสุย我要白水我有我จะเหมอร่อยไม่อร่อยอยู่แล้วนะตาอร่อยชามก้อนเลย โจเกียวน้ำกุ้งแล้วแต่จานหมดทุกชามแล้วแต่จานลาบรอซัมจะบอกว่าร้านนี้นะคะมาถึงแล้วชาลิทุกคนไทยแนะนำบอกให้ต้องมาเรามากัน 8-9 คนนะ9 คนต้องมีมินิมัมสเปนคนละ50ฮ่องกงดอลลาร์นะคะพูดง่ายๆต้องจ่าย450 เหรียญจะกินขนมหวานร้านนี้เขาชาร์จเป็นหัวจานที่2ชาเขียวนะคะเป็นอย่างนี้เลยเหมือนบิงซูร้านค่ะติดค่ะตามสายนักท่องเที่ยวค่ะนี่เลยชาริไอ
ice import from Japan เชื่อไหมอ่ะว่าเอามาจากเจแปนปุ๊กไปไหนต่อคะ คุณปุ๊กเนี่ยเพิ่งออกจากคุกนะคะ มือข้ามมาแล้วล่ะค่ะสุดฮารุฮาราแล้วทุกคนแต่งตัวธีมจีนค่ะปรากฏว่าไม่มีใครใส่คนเดียวไหนบอกไปอิตาลี เป็นลูกครึ่งมิลาน เกิดที่มิลานนึกออกไหมเป็นแบบว่ามิลานโนข้างล่างนี่เป็นซูเปอร์แบรนด์เลยจะเป็นแอร์เมชาแนลเซนต์หลุยส์ลิโมว่าทุกอย่างอยู่ย่านนี้หมดเลยกลางวันเราไปย่านแบบว่าสตรีทแล้วใช่ไหมคะนี่เรามาย่านไฮเอ็นของฮ่องกงบ้างถามว่าร้อนไหมไม่ร้อนเลยหนาวมากเอานี่ร้านถึงแล้วโท1 2 3พอกนักเคิลอ่ะเหมือนข้อหมูนะหมูสามชั้นเห็นไหมคะไข่เนียนๆนี่เป็นทัฟเฟิลซอสเห็นไหมแล้วก็มีคาเวียร์เป็นลมควันปกติเสียหลงเปาเขาจะเป็นนึ่งๆใช่ไหมคะทีนี้ก็แบบพันฟรายหมักกระทะทอดอย่างนี้เลยนี่เห็นป่ะกรอบๆเหมือนเกี๊ยวซ่าอาหารจีนในจานสุดท้ายมันจะเป็นข้าวผัดไม่ก๋วยเตี๋ยวแล้วร้านเขาก็แนะนำเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้นะคะจามคนจะจามแล้วก็จะเบรกไม่ได้นี่แหละข้อดีของ YouTube คือธรรมชาติมากที่แม่จ๋าอาชีพไม่เท่าไหร่นะคือกระเด็นไปครึ่งดาวฝั่งนี้คนละคำไม่รู้รสไม่รู้รสเส้นร้อนแต่รสชาติเป็นผัดซีอิ๊วบ้านเราอ่ะจริงจบไปแล้วนะคะเทนเชียงไฮ้นะคะจากจังหวัดเรากินหรูอร่อยแล้วก็กินข้างถนนกินอร่อยแล้วก็กินได้นะคะไปต่อค่ะวันนี้เนี่ยเรามีนัดทีมแลบเดี๋ยวเราจะไปดูแสงสีเสียงนะคะภายใต้เกาะฮ่องกงแล้วก็ถัดจากทะเลสาบนั่นคือโอเชียนของเขาไปดูกันค่ะทะเลสาบโอเชียนเลยนะรอบของเราคือ2 ทุ่มครึ่ง Long way to go ไปค่ะไหนๆก็มาแล้วเอาให้สุดเนอะฝนตกกันนะคะเราก็บอกยันมากางร่มมาดูทีมแบบพอดีเลยสวัสดีค่ะวันที่2ฮ่องกงอย่างที่บอกเราวันนี้รับบทนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เช้านี้ค่ะเราจะพาทุกคนไปนองปิงกันนะคะนี่ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีนี้คอสเวย์เบย์ใช่ไหมคะเก๋ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะนั่งรถเนี่ยไป2 สเตชันไปเซ็นทรัลนั่นเองมาค่ะสุดสถานีนะคะเราก็เดินมาทางต่อเนี่ยเขาก็จะมีทางขึ้นบอกเลยนะคะเป็นบันไดเลื่อนอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้นะให้รู้ว่าทางขึ้นกระเช้าค่ะนี่พร้อมไหมคะคุณโป๊กคุณโป๊กเต็มปากเลยกินข้าวปั้นมาอร่อยมากเยอะมากช่วงนี้ว่าที่เก๋จองตั๋วมาจากกรุงเทพแล้วเก๋จองผ่านคลุกนะคะมาแล้วก็เช้า1 คันนั่งได้10 คนก็พวกเรา10 คนพอดีก็จะมีแบบเรียกว่าพระใหญ่เลยเจ้าแม่พอดีที่คนนับถือนั่นเองค่ะคุณแม่เก๋เคยมาไหว้ที่นี่เมื่อแบบ10 ปีที่แล้วนะเขาก็ขอพรไว้ถูกวันนี้ก็อยากจะมาขอบคุณที่ยังสุขภาพแข็งแรงอยู่สวยมากแล้วถ้าคุณจะถ่ายรูปแบบนี้มารับรูปของทุกคนเลยนะคะซึ่งกรุ๊ปเราเดี๋ยวให้ดูรูปนี่ค่ะรูปของพวกเราเป็นภาพอย่างนี้นะยึกยักขึ้นมาเราก็จะมีแบบของร้านของซูวิเนียร์น่ารักแบบนี้นะคะจุดพักอุ้ยน่าซื้อฝากกวางแชมป์อะไรอ่ะเฮ้ยน่ารักนะแมวหน้าแก่ซื้อให้กวางมีสาเกด้วยนะนี่อุ้ยน่าซื้อกวางไหมเหมาะกับหนูอะลูกจากขึ้นกระเช้ามาตั้ง570 เมตรเพื่อมีขนมที่สูงที่สุดในฮ่องกงฮันนีมูนดีเซอร์มีถ้วยแรกนะคะที่2นะคะถึงว่ามันหลุดหมดเลยโอริโอพายนะคะนี่ข้าวเหนียวดำมะม่วงดูสิสุดฟินค่ะจบละถึงแล้วค่ะอุ้ยลมแรงมากโหดูลมดิค่ะพัดขนาดนี้เลยเดี๋ยวจะขึ้นไปนมัสการบิ๊กบูดานะคะทวนก็ปามากอยู่แล้วว่าแค่ตึก5 ชั้นเองก็เหมือนขึ้นดอยอินทนนท์ทวนขึ้นได้ก็ต้องขึ้นได้สิคะมาไปสักการะท่านกันดูสิสง่างามมากสวยนะใกล้ๆเนอะตอนนี้รับบทผู้ประสบภัยลมอยู่นะคะคืออยากให้ดูว่าเก๋ด้านโน้นมากดูเก๋เดินขึ้นมา
เดินขึ้นมาเป็นหมื่นลี้ขึ้นมาเพื่อทำบุญโดยเฉพาะเลย ขอให้ผู้ติดตามชลดาชาแนลทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ คนที่กดไลค์ subscribe กดไลค์กดแชร์เนี่ยขอให้ได้โชคด้วยทุกคนด้วยนะ ขาขึ้นว่ายากแล้วขาลงเหมือนจะไม่เหนื่อยนะ แต่ว่าดูสภาพอิ่มบุญสิคะคนอิ่มบุญ ดูผมเปล่าอนุโมทนาบุญทั่วกันนะคะวันบ่ายโมงขึ้นมาตั้งแต่9 โมงอ่ะไปค่ะขาลงจะเป็นแบบว่าคริสตัลเควินนะคะคือแบบเป็นกระจกใสๆวิดีโอว่าจะเสียวขนาดไหนขากลับนะคะเป็นคริสตัลเคเบิลเห็นไหมคะท่านผู้มีเกียรติคะท่านผู้มีเกียรติเลยผู้จัดการส่วนตัวฉันเริ่มฉีดน้ำแร่แล้วค่ะจบทริปแล้วนะคะกระเช้าคริสตัลเสี่ยวกันมาตลอดทางแต่ทุกคนถ่ายรูปกันเยอะมากเลยแต่แกขึ้นรูปให้ดูเลยนะนี่คือรูปจากความเสี่ยวของทุกคนขอบคุณที่ติดตามนะคะเดี๋ยวไปต่อกันค่ะกลับมาย่าโรงแรมแล้วนะคะอยู่แถวคอสเวย์เบย์อยู่แถวนี้ทั้งทีเนี่ยก็มากินร้านอร่อยปรากฏว่าทุกคนน่ะให้เรามากินเบคเฮาส์แต่ว่าขอทานโทษช่วยดูคิวนี่คิวคนรอซื้อทาร์ตไข่อ่ะที่เบคเฮาส์เรามาไม่ทันน่ะทาร์ตไข่หมดแล้วกรี๊ดมากหวังให้เก็บเพื่อนเข้าไปถ่ายรูปทุกคนมาถ่ายรูปทุกคนเลยอ่ะแค่ร้านทาร์ตไข่คนต้องมาถ่ายรูปขนาดนี้ฮ่องกงสุดค่ะถึงไม่ได้ทาร์ตไข่แต่ก็ได้ขนมปังทุกอย่างของเบคเฮาส์มาไปเลยสารพัดครัวซองเขามาเห็นเขาถือถ้วยจะมากินลูกชิ้นปลาหมึกไส้กรอกชิ้นเนื้อตอนเก็บมาทำงานเดินแบบที่นี่เก๋มากินร้านนี้ตลอดเลยอ่ะเพราะมันอยู่ตรงข้ามไทม์สแควร์แลนด์คอนฟอร์ตนะคะเก๋เคยแบบว่าสมัยเด็กๆเลยอ่ะมาเดินแบบที่นี่แบบทรายโมเดลมาแบบเรียกว่าแลกคอนแทคมาอยู่ที่นี่3 เดือนหมดนี้135 เหรียญแล้วค่ะว่าเขาเห็นเก๋เป็นคนไทยค่ะว่าเอาไทยไอ้นี่ไหมไทยซีฟู้ดมีลูกชิ้นปลาหมึกอร่อยมากแล้วก็มีไอเนี้ยเอ็กแครบอ่ะแบบไข่กุ้งอะค่ะกรุบๆผ่านมากพี่ใหม่ปุ๊บเอาเร็วและนี่นะคะบรรยากาศที่เบลกรอสนะคะอยากจะภูมิใจมากๆเลยเป็นอาหารเบลเยียมนะแล้วก็จองยากมากนี่จองมาจากเมืองไทยมาทั้งหม้อแบบนี้เลยซุปหอยมาเซอร์หอยที่1หมดในพริบตาอันที่2แครมนะคะอันนี้สารพัดซุปหอยและจานที่4นะคะสารพัดหอยมากนี่ค่ะวองโกเล่หรือว่าสปาเกตตี้หอยลายนั่นเองและทั้งหมดนี้ค่ะเบลกอร์นะคะเป็นมื้อค่ำเบลเยียมที่แบบสุดประทับใจมากประทับใจมากๆจริงดีใจมากเลยนะคะเอาละค่ะและนี่ก็เป็นมื้อค่ำมื้อสุดท้ายของวันนี้แล้วเดี๋ยวคืนนี้ขอกลับไปพักผ่อนก่อนพรุ่งนี้บิ๊กเดย์มากเพราะวันดิสนีย์เดย์ค่ะดูความพยายามฝนก็ตกใส่เสื้อกันฝนมาเพราะว่าอยากเอาชนะนะคะ8 โมงตรงเบคเฮาส์ทาร์ตไข่พร้อมแล้วไปค่าเองท้า250 เหรียญที่ตัวมาแล้วอร่อยมากไข่แดงอร่อยมากกรอบเข้าใจแล้วทำไมถึงอร่อยถึงแพงชิ้นนี้12 เหรียญฮ่องกงดอลลาร์ 12.5 เหรียญเกือบ60 บาทน้อง60 บาทสั่งอะไรเด็กก็ไม่รู้อะค่ะเด็กกินแบบคาราเมลมาเก็ตก็ได้กาแฟมาแก้วแค่นี้เราก็ต้องกินแบบสีอะไรของเราไปนะคะใครก็รู้จักยี่ห้อนี้นะเค้กอ่ะเก็บที่ได้ตอนเด็กๆเลยอ่ะนี่เดี๋ยวนี้เขามีไซส์แต่ก่อนมันจะเป็น2 อันใช่ไหมมีไซส์อันเดียวด้วยเรามากันหลายคนเราก็อยากกินทุกรสนะ อันนี้ซื้อมาชิมเฉยๆนะอันนี้ไม่ใช่มื้อเช้าแล้วกินเล่นๆเฉยๆนะเราห่วงกลัวหมาเปียกฝนตกเราทำเพื่อทุกคนใช่ป่ะใช่นี่เราไม่ได้อยากออกมาเลยนะมันจะมาซื้อทาร์ตไข่ทุกคนให้ฝนตกจริงจังมากอ่ะจะบอกว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเห็นว่าคนเยอะมากแล้วก็เป็นอาหารเช้าแบบสไตล์คนจีนแท้ๆเลยมองมีคนกินมาม่ากับผักต้มอ่ะดูเมนูชื่อร้านไม่เจอแล้วขอโทษนะคะ543อ่านไม่ออกซึ่งเราสั่งอาหารเช้าแบบสไตล์คนจีนฮ่องกงด้วยการใช้ภาษามือ
ค่ะสรุปก็คือกินสแกนเบลเอกับบาร์บีคิวพอกหมูแดงกับไข่คนแล้วก็สั่งให้น้องใหม่เป็นซุปมักกะโรนีกับหมูแดง เดี๋ยวรอดูอาหารเราเยอะมากหอยด้วยโทรตามพี่ปุ๊กด้วยโอ้ยปุ๊กมาหน่อยมันเป็นไรมันเป็นข้าวนี่ให้ทุกคนได้เชียร์กินกันแล้วข้าวไข่ข้นในแม็กกี้หมูแดงเห็นไหมเราไม่ได้หิวนะพูดเยอะขอละค่ะหลังจากเป็นผู้ส่งไปเช้านี้เราจะไปดิสนีย์แลนด์กันนะคะเรานั่งรถไฟสายเหมือนเดิมเดททุกอย่างเลยคือออกจากโรงแรมที่คอสเบย์มาลงสถานีเซ็นทรัลหรือฮ่องกงนะคะแล้วก็มาต่อเป็นดิสนีย์แลนด์ไลน์สีชมพูค่ะถึงสถานีดิสนีย์แล้วนะคะต่อดิสนีย์สวยๆแล้วนะคะอีกสเตชันรถแน่นมากวันนี้ตกคนจะน้อยว่าเป็นเต็มเลยแต่อินเสิร์ตที่รู้ว่าแต่เราไปเสิร์ชที่อื่นแล้วคนเยอะคนขึ้นรถกลับเยอะมากแต่พวกเราบ่อยย่านมากเพราะเรามีเวลาวันเดียวคนตกก็ไปค่ะลุยดิสนีย์ตกหนักมากอ่ะขอโทษสบภัยหลังจากผู้ประสบภัยฝนเพิ่งหยุดตกตอนนี้บ่ายโมงครึ่งก็ตามแบบพยากรณ์เลยนะคะเก๋ก็เลยจะพาไปเดินดูรอบๆเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะต้องเล่นสักไรอะค่ะอันนี้รอ10 นาทีก็เอา Legend has it that this charming music box has the power to bring inanimate that box, don't you? We'll examine it later. ไม่ตื่นเต้นมือเย็นครั้งแรกที่นั่งแถวหน้าสุดคนเดียวกินตลอดมาจากไรเมื่อกี้เป็นผู้ประสบภัยอีกรอบค่ะฝนตกหนักมากแล้วที่โบดิซี่ครั้งนี้พิเศษของเก๋เนี่ยขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะคะฝนตกมากกลัวกล้องจะช็อตแล้วเนี่ยบรรยากาศคอนเสิร์ตเก๋เลยมีภาพแค่นี้เองไว้มีโอกาสรอบหน้าพามาใหม่นะดีเป็นผู้ประสบภัยมากสงสารเพื่อนที่มาด้วยเดี๋ยวไปเที่ยวที่อื่นต่อแล้วกันนะคะ หลังจากผ่านพายุฝนนะคะเป็นผู้ประสบภัยนะคะวันนี้ขออนุญาตแบบว่ากินหรูดูแพงหน่อยแล้วกันนะนี่เลยเก๋พามาเป็ดกิ่งการ์เด้นค่ะที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องเป็ดปักกิ่งมากๆเพราะว่าเก๋มาเป็นกลุ่มคณะเอาจริงส่วนตัวเก๋ไม่ค่อยกินเป็ดปักกิ่งหรอกนะเพราะว่าแอบกลัวอ้วนนิดนึงแต่ว่าวันนี้คณะเขาอยากกินเพราะฉะนั้นไฮไลท์ของวันนี้แล้วก็ค่ำคืนนี้ค่ะมาก่อนจะเป็ดปักกิ่งแล้วก็มีออเดิร์ฟนะคะอันนี้เป็นกุ้งทอดผัดไข่เค็มเป็นอาหารขึ้นชื่อของที่นี่เลยใครมาก็ต้องสั่งมาดูวิธีกินเป็ดปักกิ่งของที่นี่นะคะเขาใส่กระดาษนี้มาให้เลยเห็นไหมมาทั้งกระดาษแบบนี้โทษนะคะเกี่ยวมือไปอย่างนี้เลยเห็นไหมที่นี่เรากินเป็ดปักกิ่งทั้งหนังเลยแล้วก็เนื้อด้วยนะตามด้วยเครื่องเคียงต่างๆราดซอสอย่างนี้แล้วก็ห่อเติมแกะกระดาษมาแล้วจะไม่เลอะมือเราเห็นไหมบางคนชอบกินมันโตเกียวแบบอย่างนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ยมันโรตีอะแต่ว่าเก๋ชอบพับแบบนี้โทษนะแต่แดดไอ้เน่ตำนานเซียวหลงเปาค่ะเป็นน้ำฮักเก่าทะเลค่ะยุนและนี่นะคะพายหมูแดงนะคะเมนูเขาใส่สตาร์ไว้เลยคอมเมนต์จริงๆก็ต้องกินตอนกลางวันติ่มซำแต่ว่าเรามาดึกเราก็ยังกินได้อยู่เป็นไงบ้างคะม้าเป็ดปักกิ่งที่นี่มิชลินสตาร์เขาแนะนำนะชอบไหมชอบมาอีกไหมไม่ไหวเลยและตอนนี้นะคะเก๋ยืนอยู่เอลนิออฟสตาร์นะคะหรือฝั่งจิมซาจุนั่นเองแถวนี้จะเป็นย่านสวยๆเรียกว่านี่วันนี้คือเช้าวันอาทิตย์นะคะคนก็จะแบบมาใช้เวลาครอบครัวมาวิ่งจ็อกกิ้งกันง่ายๆเลยแล้วดูสินี่แต่ละตรงจริงๆแล้วเราเคยถ่าย EP ฮ่องกงเนี่ยเคยให้ดูแล้วรอบนึงแต่นี่มาให้ดูชัดๆเพราะว่าวันนี้เก๋มีตากล้องมาด้วยนี่มือคนดังเห็นป่ะเขามีฝ่ามือคนดังทุกคนดังของฮ่องกงเลยแล้วก็แบบหลายๆคนอินเตอร์เนชั่นแนลด้วย
ตามรอยมาค่ะตามรอยน่ากินเมื่อกี้เราเดินดูวิวสวยๆแล้วใช่ไหมคะมื้อเช้าวันนี้ของเรามีดิชค่ะสลัดมีทไก่ซีอิ๊วอาหารฮ่องกงอร่อยไหมแม่หมูแดงยังไม่ได้กินเลยเหรอคะ นี่แหละค่ะมื้อนี้โปรตีนเน้นๆเดี๋ยวขอไปดูทุกคนนะคะในการกินให้ค่ะอยากจะบอกภาพตัดมากๆเลยหลังจากร้านมีทเลเวอร์ที่เราไปทานกันนะคะจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นทริปของครอบครัวทุกคนต่างรับปากทุกคนว่าต้องฝากซื้อของจะเป็นหมูแผ่นกระดาษทิชชู่น้ำยาหยอดตาเสื้อยืดเสื้อกล้ามรองเจาะทุกสิ่งเก๋ก็เลยภาพตัดไปช่วยญาติๆซื้อของก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอูเบอร์ก็มารับเร็วมากนะคะก็คือมารับจากโรงแรมต่อรองกันได้แบบฟุกๆว่า500 เหรียญไปไหมจากโรงแรมเราเนี่ยมาถึงแอร์พอร์ตเลยซึ่งปกติต้องเสียประมาณเกินคนละ700อะไรเงี้ยคือก็ได้ราคาพิเศษมากๆก็เลยมาถึงแอร์พอร์ตแล้วนี่นะคะมาจากกรุงเทพแล้วเกตเราเนี่ยเบอร์62ข้างหน้านี่เองนะคะก็เลยอยากจะขอปิดทริปนะคะแบบว่าฮ่องกง500 ปีของเก๋500 ปีนี่คืออายุคนในทริปรวมกันนะคะก็ถือว่าเป็นแบบ Family Trip เล็กๆแล้วก็เก๋ก็พยายามจะรีวิวสิ่งที่เก๋ทำในทุกๆวันมันตามติดชีวิตของเก๋เนี่ยมีอะไรบ้างไงก็ดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะกับเก๋ Story นะคะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า Subscribe นะคะกับเก๋อาแกที่ชลดา Channel นะคะ